เคยมีคำถามผุดขึ้นในใจกันไหมคะว่าองค์กรหรือว่าแนวคิดที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยสามารถอยู่มาได้ยังไงเป็นพันๆปีเลยหลายครั้งเราก็มักจะมองไปที่ผู้นำคนเดียวที่เก่งมากๆแต่ลึกๆแล้วก็รู้กันดีนะคะว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ยั่งยืนขนาดนั้นมันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวแน่ๆแต่ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดทีม ครับผมวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของทีมที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Dream Team ของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นทีมที่ทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ เราจะมาสำรวจเรื่องราวของ5บุคคลสำคัญที่เป็นเหมือนเสาหลักของพระพุทธศาสนา ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตัคคะค่ะ คำว่าเอตัคคะนี่เป็นคำที่ทรงพลังมากนะครับ ถ้าเราแกะจากรากศัพท์ภาษาบาลีเลยนะ จะมาจากคำว่าเอตักที่แปลว่าในด้านนี้ รวมกับคำว่าอักกะที่แปลว่ายอดเยี่ยม หรือสูงสุดอ๋อ ครับพอรวมกันแล้วเอตัคคะก็เลยหมายถึงผู้ที่เป็นเลิศที่สุดในด้านนั้นๆ แบบที่หาใครเทียบไม่ได้เลยในยุคนั้น เหมือนเป็นตำแหน่ง MVP หรือ Most Valuable Player ในแต่ละสายเลยหรือเปล่าคะ ใช่ครับจะว่าอย่างนั้นก็ได้เลย แต่ว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ เพราะการแต่งตั้งนี้ไม่ใช่การมอบตำแหน่งให้เป็นเกียรติเฉยๆ แต่มันเป็นการรับรองคุณธรรมที่บุคคลนั้นสั่งสมมา โอ้โห หลายภพหลายชาติที่เรียกว่าปรมัตถบารมี ค่ะ ประกอบกับความตั้งใจที่แน่วแน่ หรืออธิมุตติในด้านนั้นๆ อย่างเข้มข้นมากๆ พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าคุณธรรมนั้นมันสุกงอมเต็มที่แล้ว ก็เลยส่งประกาศยกย่องเพื่อให้เป็นแบบอย่าง แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เพื่อช่วยแบ่งเบาภารกิจในการเผยแผ่พระศาสนาด้วยครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่การแต่งตั้ง แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่บ่มเพาะมาข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว ถูกต้องครับ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับสมาชิกทีมท่านแรกกันเลยดีกว่า เริ่มที่แม่ทัพคนสำคัญ พระสารีบุตร ผู้ได้รับยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านผู้มีปัญญามากที่สุด ท่านนี้เปรียบเสมือนเป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าเลยนะคะ ใช่เลยครับ เรื่องราวที่คลาสสิกที่สุดที่แสดงถึงปัญญาของท่าน ก็คือตอนที่ท่านได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ท่านฟังแค่คาถาเดียวเองครับ ใจความสั้นๆว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น แค่นี้เลยครับ แค่นี้เองเหรอคะ ฟังดูเป็นปรัชญามากๆเลยนะคะสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับท่านแล้วมันคงต่างออกไป ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะสำหรับพระสารีบุตรแล้วเนี่ย มันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มภาพทั้งหมดในใจของท่าน อืม ท่านคิดพิจารณาตามจนสามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ทันทีเลย มันแสดงให้เห็นว่าปัญญาของท่านมันสุกงอมเต็มที่แล้ว รอแค่การสะกิดนิดเดียวเท่านั้นเอง ค่ะ แล้วบทบาทของท่านก็ยิ่งใหญ่ สมกับปัญญานั้นจริงๆครับพระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านให้เป็นแม่ทัพธรรม หรือธรรมเสนาบดีเลยทีเดียว พอพูดคำว่าปัญญามาก เราอาจจะนึกถึงคนฉลาด IQ สูง แต่ในบริบทนี้มันน่าจะมีความหมายมากกว่านั้นใช่ไหมคะ ยากๆ แต่คือความสามารถในการจัดระเบียบ แล้วก็ทำให้เข้าถึงได้ หรือ accessibility อ๋อ ลองนึกภาพคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้งแล้วก็กว้างใหญ่เหมือนมหาสมุทรนะครับ พระสารีบุตรคือผู้ที่สามารถตักน้ำจากมหาสมุทรนั้น มาแยกแยะ จัดหมวดหมู่ แล้วอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายเหมือนเป็นคนทำอินเด็กซ์หรือสารบัญให้กับคำสอนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ คือถ้าพระพุทธเจ้าคือผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์ พระสารีบุตรก็คือคนที่มาจัดหมวดหมู่ ใส่แท็ก จัดเพลย์ลิสต์ทำให้คนอื่นเข้ามาใช้งานคลังความรู้นี้ได้ง่ายขึ้น ๆ ใช่เลยครับ โอ้โห เป็นคำเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมาก และการจัดระบบนั้นเองที่เป็นรากฐานสำคัญของพระอภิธรรมในเวลาต่อมา ท่านสามารถแตกย่อยธรรมะที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นหัวข้อที่ศึกษาตามได้ เป็นการวางโครงสร้างให้กับคลังความรู้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าไม่มีท่านคำสอนอาจจะยังคงอยู่ แต่คงจะกระจัดกระจาย แล้วก็ยากต่อการศึกษาอย่างเป็นระบบครับ พอพูดถึงพระสารีบุตรว่าเป็นเหมือนแม่ทัพฝ่ายบุญที่วางระบบความคิดแล้วเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่าแล้วแม่ทัพฝ่ายบู๊ล่ะคะ ในทีมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มันต้องมีคนที่ทำหน้าที่บุกทะลวงเปิดทางบ้างไหมคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ และมีแน่นอนครับ
ท่านนั้นก็คือคู่หูที่บูดมาพร้อมกันกับพระสารีบุตรเลย นั่นคือพระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางผู้มีฤทธิ์มากที่สุดครับ อันนี้มีคำถามที่สงสัยมาตลอดเลยค่ะ คือพุทธศาสนาเน้นเรื่องปัญญาและเหตุผล แต่ทำไมเรื่องราวของพระสาวกองค์สำคัญอย่างพระโมคคัลลานะถึงเต็มไปด้วยเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซึ่งมันดูจะขัดแย้งกันนิดๆมันมีหน้าที่อะไรในภาพรวมนี้หรอคะ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ และนี่คือความน่าทึ่งของการสร้างทีมของพระพุทธเจ้าเลย เราต้องเข้าใจบริบททางสังคมในสมัยพุทธกาลก่อนนะครับ ค่ะ คือตอนนั้นอินเดียเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องเจ้าลัทธิ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆ คนส่วนใหญ่ยังไม่ได้เปิดใจรับฟังเรื่องเหตุผลหรือปัญญาเป็นหลัก ดังนั้นฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะจึงไม่ใช่เพื่อการโอ้อวด แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก คือใช้เพื่อสร้างศรัทธาเบื้องต้น หรือที่เรียกว่าศรัทธา อ๋อ เหมือนเป็นกลยุทธ์การตลาดในยุคแรกเริ่มเลยนะคะ คือใช้สิ่งที่คนยุคนั้นเชื่อถืออยู่แล้วมาเป็นตัวเปิดทาง ใช่เลยครับ มันคือการทลายกำแพงในใจของพวกเขา ลองนึกภาพคนที่ไม่เคยได้ยินเรื่องเหตุผลมาก่อน แต่เชื่อเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติมากๆ การที่พระโมคคัลลานะแสดงให้เห็นว่า พลังในพระพุทธศาสนานั้นเหนือกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยรู้จักและศรัทธาเนี่ย มันเป็นการเปิดประตูให้คนเหล่านั้นยอมที่จะหยุด แล้วรับฟังคำสอนด้วยเหตุผลในลำดับต่อไป ค่ะ เหมือนตอนที่ท่านไปปราบพญานาค นันโทปนันทะที่มีฤทธิ์มากและมีทิฏฐิสูง ท่านไม่ได้ไปทำร้ายนะครับ แต่ไปแสดงฤทธิ์ที่เหนือกว่าเพื่อลดทิฏฐิมานะลง แล้วจากนั้นจึงค่อยแสดงธรรม เป็นการโชว์ Don't just tell ในเวอร์ชั่นพุทธกาลจริง ๆ เลยนะคะ ถูกต้องครับ และอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมาก คือท่านใช้ฤทธิ์เดินทางไปยังภพภูมิต่างๆ ทั้งสวรรค์และนรก แล้วนำเรื่องราวผลแห่งกรรมที่แต่ละคนได้รับ กลับมาเล่าให้ผู้คนฟัง อืม มันเปรียบเสมือนการนำหลักฐานเชิงประจักษ์มายืนยันเรื่องกฎแห่งกรรมทำให้คนเกิดความเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็มีกำลังใจในการทำความดีมากขึ้น ท่านจึงเป็นผู้ที่ทลายกำแพงแห่งความสงสัยได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคนั้นเลย น่าทึ่งมากค่ะ มีทั้งฝ่ายวางยุทธศาสตร์และฝ่ายบุกทะลวง แล้วทีนี้ พอองค์กรเติบโตและมั่นคงแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการรักษามาตรฐานและรากฐานให้แข็งแกร่ง โดยเฉพาะเมื่อผู้นำสูงสุดกำลังจะจากไป ซึ่งก็นำเรามาสู่ท่านที่ 3 พระมหากัสสปะ ผู้เป็นเลิศด้านการถือธุดงค์ ใช่ครับ บทบาทของท่านพระมหากัสสปะ จะโดดเด่นอย่างยิ่งเลยในช่วงหลังพุทธปรินิพพาน ธุดงควัตร13 ข้อที่ท่านปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ค่ะ เช่นการใช้แต่ผ้าบังสุกุล การฉันในบาตรหรือการอยู่ป่าเป็นวัด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การทรมานตนเองนะครับ แต่เป็นอุบายในการขจัดกิเลส ความติดยึดในความสะดวกสบาย และฝึกฝนความสันโดษ ซึ่งคุณธรรมข้อนี้เองที่ทำให้ท่านมีบารมี เป็นที่เคารพยำเกรงของพระสงฆ์ทั้งปวง แม้แต่พระพุทธเจ้าเองยังเคยทรงแลกจีวรเก่าของท่าน กับจีวรใหม่ของพระองค์ ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติสูงสุดเลยครับ และบารมีที่เกิดจากความเคร่งครัดนี่เอง ที่จำเป็นอย่างยิ่งในภาวะวิกฤต จำเป็นที่สุดเลยครับ เพราะหลังพุทธปรินิพพาน มีพระบางรูปที่บวชตอนแก่ พอได้ข่าวก็แสดงความดีใจบอกว่า ดีแล้ว ต่อไปนี้จะไม่มีใครมาคอยบอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห พอพระมหากัสสปะได้ยินประโยคนี้ ท่านตระหนักถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพระศาสนาในทันทีเลย ท่านมองเห็นภาพว่าถ้าปล่อยไว้คำสอนและวินัยจะต้องถูกบิดเบือนอย่างแน่นอน ฟังดูแล้วท่านเป็นคนเดียวเลยนะคะ ที่มองเห็นวิกฤตที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่คนอื่นอาจจะกำลังรู้สึกผ่อนคลาย มันแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่มองการไกลจริง ๆ นะคะ ใช่ครับ แต่ความเด็ดขาดแบบนี้ทำให้ท่านมีปัญหากับพระรูปอื่นบ้างไหมคะ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับ แน่นอนว่าการเป็นผู้นำที่ยึดหลักการอย่างเข้มแข็ง ย่อมต้องเจอแรงต้านบ้าง แต่ด้วยบารมีที่สั่งสมมาจากการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทำให้คำพูดของท่านมีน้ำหนัก และได้รับการยอมรับในที่สุด ค่ะ ท่านจึงลุกขึ้นมารับบทบาทผู้นำในการรวบรวมพระอรหันต์500 รูป มาทำปฐมสังฆายนา คือการประชุมเพื่อทบทวนและรวบรวมพระธรรมวินัยทั้งหมด ให้เป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน หากไม่มีบารมีและความเด็ดขาดของท่านในวันนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าอาจจะไม่ได้สืบทอดมาถึงพวกเราในวันนี้ก็ได้ค่ะ ท่านคือผู้ที่รักษารากฐานของพระศาสนาเอาไว้อย่างแท้จริง
เป็นเสาหลักที่ค้ำจุนองค์กรไว้ในยามที่สั่นคลอนที่สุดจริงๆครับเอาละค่ะ จากผู้ก่อตั้งและผู้รักษาองค์กร เรามาดูเรื่องของการสืบทอดสู่คนรุ่นต่อไปกันบ้าง ซึ่งก็คือท่านที่ 4 พระราหุลท่านมีความพิเศษตรงที่เป็นโอรสองค์เดียวของเจ้าชายสิทธัตถะและเป็นสามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางผู้ใคร่ในการศึกษาค่ะ ใช่ครับ มีเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นการสอนที่เข้มข้นของพระพุทธเจ้าที่มีต่อพระราหุลคือเรื่องมุสาวาทหรือการพูดเท็จ พระองค์ทรงสอนโดยใช้ภาชนะใส่น้ำมาเปรียบเทียบ ทรงเทน้ำทิ้ง คว่ำภาชนะลง แล้วตรัสว่า คนที่พูดเท็จก็เหมือนภาชนะที่ว่างเปล่าและถูกคว่ำนี้ ค่ะ คือไม่มีคุณธรรมใดๆเหลืออยู่ และไม่สามารถรองรับคุณธรรมใหม่ๆได้อีก เป็นคำสอนที่ทรงพลังมากครับ แล้วการที่ท่านได้รับยกย่องว่าใคร่ในการศึกษานี่มันต่างจากมีปัญญามากของพระสารีบุตรอย่างไรคะ ต่างกันที่จุดเน้นครับ มีปัญญามากของพระสารีบุตรคือผลลัพธ์ที่สุกงอมแล้ว แต่ใคร่ในการศึกษา หรือสิกขากามานังของพระราหุลนั้น คือทัศนคติและกระบวนการของผู้เรียนโดยแท้ อ๋อ ซึ่งประกอบไปด้วยความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น ความอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญคือ ความมีวินัยในการน้อมรับและปฏิบัติตามคำสอนครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือเรื่องของ growth mindset ที่เราพูดถึงกันในสมัยนี้เลย คือมีความเชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้ และพร้อมที่จะเรียนรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่เสมอ ใช่เลยครับ พระราหุลเป็นต้นแบบที่สมบูรณ์แบบในเรื่องนี้ ท่านเป็นธรรมทายาทคือผู้สืบทอดคำสอนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่สืบทอดทางสายเลือด ค่ะ บทบาทของท่านคือการเป็นแบบอย่างสำหรับผู้เริ่มต้นทุกคน ไม่ว่าจะเป็นภิกษุสามเณรหรือฆราวาสว่าการจะเรียนรู้ธรรมะให้ได้ผลนั้นต้องเริ่มต้นด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสอนด้วยความเคารพ เป็นต้นแบบของผู้เรียนที่ดีนั่นเองนะคะ และเราก็มาถึงท่านสุดท้ายซึ่งเป็นบุคคลที่ขาดไม่ได้เลยในทีมนี้ โดยเฉพาะในการสังคายนาที่พระมหากัสสปะเป็นประธาน ท่านคือพระอานนท์ผู้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากหรือผู้รับใช้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเป็นเวลายาวนานถึง 20 ปี ท่านได้รับการยกย่องหลายๆด้าน แต่ด้านที่สำคัญที่สุดคือ การเป็นเลิศด้านพหูสูตรค่ะ พหูสูตรแปลตรงตัวคือผู้ที่ได้ฟังมามาก ซึ่งบทบาทของท่านก็ตรงตามนั้นเลยครับ ตลอด 20 ปีที่ท่านดูแลพระพุทธเจ้า ท่านได้ฟังธรรมเทศนาแทบจะทุกครั้ง และมีความทรงจำที่เป็นเลิศ สามารถจดจำได้ทุกถ้อยคำ ในยุคที่ยังไม่มีการจดบันทึก ความทรงจำของท่านจึงเปรียบเสมือนเป็นฮาร์ดดิสก์ของพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ครับ เป็นคลังข้อมูลเคลื่อนที่เลยนะคะ แล้วความสามารถเนี้ยมันสำคัญขนาดไหนเหรอคะ สำคัญถึงขนาดที่ว่า ถ้าไม่มีท่านคำสอนส่วนใหญ่อาจจะหายไปเลยครับ ในการทำปฐมสังฆายนาที่พระมหากัสสปะเป็นประธานนั้น พระอานนท์คือบุคคลเดียวที่ทำหน้าที่วิสัชนาพระสูตร อืม คือการกล่าวยืนยันคำสอนทั้งหมดที่เคยได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้า ให้ที่ประชุมสงฆ์ฟัง และรับรองร่วมกัน และนี่คือที่มาของประโยคขึ้นต้นอันเป็นเอกลักษณ์ที่เราเห็นในพระไตรปิฎกที่ว่า เอวัมเมสุตัง เอวเมสุตังข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้ โอ้โห เพิ่งจะเข้าใจที่มาของคำนี้อย่างลึกซึ้งก็วันนี้เองค่ะ แสดงว่านี่คือคำพูดของพระอานนท์ที่เป็นการยืนยันความถูกต้องของข้อมูลว่านี่คือสิ่งที่ท่านได้ยินมาโดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันคือการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดในยุคนั้น ถ้าไม่มีความทรงจำอันเป็นเลิศของพระอานนท์พระสูตรหรือคำสอนจำนวนมหาศาลที่เราได้ศึกษากันอยู่ทุกวันนี้ ก็อาจจะสูญหายไปกับการเวลา ท่านเปรียบเสมือนห้องสมุดที่มีชีวิตของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง พอฟังครบทั้ง 5 ท่านแล้วมองย้อนกลับไป มันเหมือนทีม Avengers เลยนะคะ พระสารีบุตรคือบรูซแบนเนอร์ที่วางแผนกลยุทธ์ พระโมคคัลลานะคือตอร์ที่มีพลังทำลายล้างสูงเพื่อเปิดทาง ส่วนพระมหากัสสปะนี่เหมือนแคปเทนอเมริกาเลย คือเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในหลักการและดึงทีมไว้ด้วยกันตอนวิกฤต ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แล้วก็ยังมีพระราหุลที่เป็นเหมือนคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะเรียนรู้และสืบทอดเจตนารมณ์ และพระอานนท์ก็เปรียบเหมือนหน่วยเก็บข้อมูลสำคัญที่เก็บบันทึกเรื่องราวทั้งหมดไว้ จะเห็นว่าแต่ละท่านมีบทบาทที่ต่างกัน
แต่ก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ใช่เลยค่ะ เริ่มจากพระสารีบุตรวางรากฐานด้านปัญญาทำให้คำสอนที่ลึกซึ้งกลายเป็นระบบที่ศึกษาได้ ครับ จากนั้นมีพระโมคคัลลานะใช้พลังเพื่อสร้างศรัทธาและเปิดใจผู้คน พอพระศาสดาจากไป ก็มีพระมหากัสสปะใช้บารมีและความเคร่งครัดในการเป็นผู้นำเพื่อรักษาวินัย ครับผมครับ แต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของบุคคลที่มีความเป็นเลิศในด้านที่แตกต่างกัน แต่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการสืบทอดคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด ค่ะ เป็นบทเรียนเรื่องการสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมมากครับ เรื่องราวของทีมเอตทัคคะนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้นำกลับไปคบคิดต่อนะคะ ว่ามันทำให้เราย้อนกลับมามองการทำงานในยุคปัจจุบันหรือเปล่า ว่าการสร้างทีมที่ประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ใช่การหาคนที่เก่งเหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่คือการหาคนที่เก่งในด้านที่แตกต่างกัน และสามารถมาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ แล้วในทีมของเราหรือในชีวิตของเราเอง เรามีส่วนประกอบที่หลากหลายเหล่านี้ครบถ้วนแล้วหรือยังคะ